การเขียนรายงานข้อมูลตัวเลขยังเป็นสิ่งที่ผู้เรียนมีข้อสงสัยกันอยู่มากครูจึงขอสรุปเป็นข้อแนะนำการเขียนรายงานตัวเลขสำหรับงานวิทยานิพนธ์หรืองานเขียนเชิงวิชาการแบบที่เราสามารถจำกันง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะบัณฑิตต้องรายงานตัวเลขในการเขียนเชิงวิชาการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเขียนวิทยานิพนธ์ลองนำข้อแนะนำต่อไปนี้ไปใช้ดูค่ะข้อ 1. ควรเขียนตัวเลขเป็นตัวอักษรเมื่อตัวเลขนั้นประกอบด้วยคำ1คำหรือ2คำดังนั้นตัวเลข0ถึง9ก็ควรจะเขียนเป็นตัวอักษรทั้งหมดด้วยค่ะดูตัวอย่างค่ะ As shown in the graph, the sales for all three companies last year showed a similar trend. บริษัท3บริษัทเขียนเป็นตัวอักษรค่ะ Only 31% of the graduates enjoy reading in cafes. 31% ควรจะใช้เขียนเป็นตัวอักษรเช่นกันค่ะเพราะนับเป็น2คำอ่านอยู่ข้อ 2. ควรผสมผสานระหว่างตัวเลขและตัวอักษรเมื่อพูดถึงจำนวนตัวเลขที่ใหญ่มากดูตัวอย่างค่ะ The purchases of tickets at theme parks suddenly dropped to $10 million a month. 10. เขียนเป็นตัวเลขและจำนวนหลักล้านเขียนเป็นตัวอักษรวิธีนี้จะช่วยให้ผู้อ่านได้เร็วและเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ The number of air traveler has fallen from 200 trillion a year to 500 billion a year เช่นกันค่ะ200และ500ของประโยคนี้เขียนเป็นตัวเลขและตัวเลขหลักใหญ่เขียนเป็นตัวอักษรคือ billion คือพันล้านและ trillion คือล้านค่ะข้อ 3. ห้ามขึ้นต้นประโยคด้วยตัวเลขยกเว้นการบอกปีและบอกวันที่ดูตัวอย่างค่ะ 13 Thai boys were found alive in the cave after having been missing for almost 2 weeks ต้องเขียน13เป็นตัวอักษรค่ะ 1988 marked the golden year for the new cabin attendants of class 88/4 and 88/5 แต่ในข้อนี้ปี 1988 เขียนเป็นตัวเลขหน้าประโยคได้ค่ะ ข้อ 4. เมื่องานเขียนต้องใส่2กลุ่มตัวเลขไว้ด้วยกันกลุ่มแรกจะเป็นตัวอักษรและอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นการเขียนตัวเลขดูตัวอย่างค่ะ The online program management classroom required 100 million baht loans to support the remote schools ต้องเขียน10เป็นตัวอักษรที่แสดงถึงเงินกู้ยืมหรือ loans 10กองซึ่งเป็นกองละ100 ล้านบาท100 ล้านบาทใช้กฎข้อที่2ตัวเลขบวกตัวอักษรเมื่อต้องเขียนตัวเลขจำนวนใหญ่ค่ะข้อ 5. ต้องสะกดตัวเลขที่แสดงลำดับที่เป็นตัวอักษรดูตัวอย่างค่ะ The fourth year students will be grouped before starting the pretest procedure ผู้เรียนชั้นปีที่ 4 ต้องเขียนเป็นตัวอักษรค่ะ The second problem will be addressed right after the first proposal has been approved ปัญหาที่จะกล่าวถึงเป็นลำดับที่ 2 ห้ามเขียนเป็นตัวเลขนะคะข้อ 6 ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคหรือ commas เพื่อขั้นตัวเลขทุก3หน่วยดูตัวอย่างค่ะ 180 million 333,380 180 ล้าน 333,380 มีเครื่องหมายจุลภาคขั้นทุก3หน่วยดังตัวอย่างค่ะ The number of inpatient patients rose to 1,000,005 in 3 months' time จำนวนตัวเลขของผู้ป่วยในตัวอย่างข้อนี้มีจำนวน1ล้าน5คนและมีการใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นทุก3หน่วยเช่นกันข้อ 7 คือตัวอย่างการเขียนที่มักมีตัวเลขกำกับอยู่แล้วเราควรจะเช็ครูปแบบของการเขียนในแต่ละบริบทให้ถูกต้องก่อนนำมาใส่ในงานเขียนวิทยานิพนธ์
หรืองานเขียนเชิงวิชาการของเรา ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างแรกการเขียนที่อยู่ต้องเขียนตรงกับชื่อเฉพาะของเขา เช่นในตัวอย่างนี้ไม่มีการใช้เครื่องหมายจุลภาคขั้นตัวอย่างที่2เป็นการเขียนจำนวนเงินซึ่งจะมีลักษณะเฉพาะตามแต่ละสกุลเงินไปตัวอย่างที่3เป็นการเขียนวันที่มีแบบฟอร์มการเขียนใช้งานแตกต่างกันตัวอย่างที่4เป็นหน่วยการวัดที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปค่ะตัวอย่างที่5เป็นการเขียนจำนวนเปอร์เซ็นต์ในแต่ละบริบทและตัวอย่างสุดท้ายเป็นการเขียนเวลา2รูปแบบด้วยกันคือแบบ12ชั่วโมงและ24ชั่วโมงถ้าหากเราต้องการหารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของระบบการเขียนและรูปแบบของการอ้างอิงเราสามารถเข้าไปตรวจสอบในระบบการเขียนอ้างอิงของ APA หรือ MLA ได้ค่ะ